ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเล่นเกมเรโทรที่มีชื่อว่า Powkiddy RGB 20 SX เป็นรุ่นที่ต่อยอดความสำเร็จจาก RGB 30 คราวนี้มาในทรงแนวตั้งแบบเกมบอยเล่นเกม8บิต16บิตแล้วก็ PlayStation 1 ได้แบบลื่นๆ Dreamcast ก็เล่นได้นะแล้วก็ยังเล่น Nintendo DS ได้อีกด้วยคิดจะซื้อเครื่องเกมเรโทรคิดถึงร้าน Gadget Door เป็นร้านตัวแทนจำหน่ายเครื่องเกมยี่ห้อ Anbernic, Powkiddy และ Red Toy Pocket เจ้าแรกในไทยมีการรับประกันสินค้าให้ถึง1ปีดูแลทั้งก่อนและหลังการขายใครสนใจรุ่นไหนก็แชทไปคุยกับร้านก่อนได้เขาแนะนำสินค้าให้อย่างดีเลย Powkiddy RGB 20 SX ที่ผมได้มารีวิวเนี่ยเป็นเครื่องสีดำใสดูดีมากๆครับแล้วจุดเด่นของเครื่องนี้ก็คือจอภาพสัดส่วน1:1หรือก็คือจอแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสถ้าเราเทียบกับเครื่องเกมอื่นๆเนี่ยเวลาเล่นเกมเรโทรเนี่ยจะมีแถบสีดำซ้ายขวาเนี่ยใหญ่มากเลยแต่ถ้าเราเล่นใน Powkiddy RGB 20 SX ภาพจะเต็มตาเต็มจอแบบนี้เลยได้ฟีลเรโทรแบบสุดๆครับปุ่มกดก็ครบถ้วนมีปุ่มอนาล็อกทั้งข้างซ้ายและข้างขวามีปุ่ม L ปุ่ม R ด้านหลังด้วยนะครับงานประกอบก็แน่นหนาดีคราวนี้เรามาดูปุ่ม D-pad หรือปุ่มทิศทางกันต่อสัมผัสเป็นแบบนิ่มๆลงไปเวลากดลงไปก็อยู่ในระดับที่พอดีมาลองกับเกมไฟติ้งดูก็กดท่าได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาครับคราวนี้เรามาดูปุ่ม ABXY กันต่อสัมผัสในการกดเนี่ยเป็นแบบนิ่มๆลงไปครับปุ่มเนี่ยมีความโยกมีความหยุ่นในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นข้อเสียอะไรนะกดรัวๆได้สบายๆครับส่วนรูตรงกลางตรงนี้จะเป็นลำโพงตัวเดียวแบบโมโนตรงนี้เป็นปุ่ม Select แล้วก็ Start ด้านล่างเป็นปุ่มฟังก์ชันในส่วนของปุ่มอนาล็อกก็จะเป็นอนาล็อกแบบเตี้ยนะครับแล้วปุ่มเนี่ยก็จมลงไปในเครื่องค่อนข้างเยอะครับทำให้สะดวกในการพกพาซึ่งในการบังคับเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะคราวนี้เรามาดูด้านหลังตัวเครื่องจะมีปุ่ม L1 L2 R1 R2 ซึ่งปุ่ม L ปุ่ม R เนี่ยยื่นออกมารับนิ้วมือค่อนข้างเยอะครับก็รู้สึกว่ากดง่ายดีนะกดถนัดใช้งานได้ดีครับซึ่งปุ่ม R1 R2 เนี่ยความสูงจะไม่เท่ากันนะครับเพื่อความเหมาะสมในการกดปุ่มอย่างปุ่ม R1 เนี่ยจะใช้ข้อนิ้วในการกดแต่ถ้าเป็นปุ่ม R2 เนี่ยจะใช้ปลายนิ้วในการกดปุ่มก็ถนัดดีนะครับส่วนด้านบนตัวเครื่องเนี่ยจะมีช่องมินิ HDMI ไว้ต่อภาพออกทีวีได้ครับเล่นกับจอใหญ่ๆก็สะใจดีครับแล้วด้านซ้ายของตัวเครื่องก็จะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็ปุ่มรีเซ็ตเครื่องตรงนี้เป็นช่อง Micro SD card สำรองสำหรับลงเกมมาดูด้านขวาของตัวเครื่องตรงนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียงเป็นปุ่มแบบคลิกๆลงไปครับส่วนช่องนี้เป็นช่อง Micro SD card ช่องหลักสำหรับลงระบบเครื่องแล้วก็ลงเกมด้วยมาดูด้านล่างของตัวเครื่องกันต่อครับช่องนี้เป็นช่องชาร์จแบตส่วนช่องนี้เป็นช่อง OTG สำหรับต่ออุปกรณ์เสริมและตรงนี้เป็นช่องเสียบหูฟังคราวนี้เรามาเทียบขนาดกับเครื่องเกมอื่นๆดูบ้างครับมาเริ่มกันที่ MIUI Mini Plus ความกว้างของเครื่องเนี่ยใกล้เคียงกันครับแต่ความสูงเครื่องเนี่ยต่างกันชัดเจนเทียบขนาดกับ RGB 30ขนาดจอเนี่ยเท่ากันนะครับต่างกันแค่เป็นเครื่องแนวตั้งแนวนอนถ้าเราลองเอา RGB 30เนี่ยเทียบแบบแนวตั้งดูจะเห็นว่าเครื่องเนี่ยก็มีขนาดใกล้เคียงกันเลยเทียบกับเครื่อง Red Toy Pocket 4 Pro จะเห็นว่าจอของ Red Toy Pocket 4 Pro เนี่ยเป็นแนวยาวแนวนอนนะครับแต่ถ้าเทียบแนวตั้งเนี่ยจอของ RGB 20 SX ใหญ่กว่านะครับคราวนี้เรามาดูระบบของตัวเครื่องกันต่อครับเป็นระบบ Arc OS เมนูสวยใช้งานง่ายครับเปิดมาก็จะเป็นหน้าเมนูเลือกเครื่องเกมเล่นได้หลายเครื่องมากๆครับแล้วถ้าเรากดเข้าไปเลือกเกมนะครับก็จะมีรายชื่อเกมพร้อมโชว์ปกเกมให้ดูด้วยเรียกได้ว่าสะดวกสุดๆเลยนะครับ
คราวนี้เรามาลองเล่นเกมกันดูบ้างเกมของเกมบอยเนี่ยถือว่าเหมาะกับเครื่องนี้มากๆครับเพราะสัดส่วนภาพของเกมบอยเนี่ยค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะเวลาเล่นภาพก็จะเต็มจอสุดๆเลยนะครับดอทพิกเซลสวยงามมากครับได้ฟิลเรโทรสุดๆพอเอามาเล่นเกมบอยเนี่ยถือว่าจอใหญ่มากเลยนะครับเกม Mario Tennis ผมชอบมากนะครับเกมนี้ในเกมบอยพิกเซลมันชัดดีจริงๆครับคือภาพเนี่ยดูดีเลยแหละ Neo Geo Pocket ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่สัดส่วนภาพเหมาะกับจอแบบนี้นะครับเกมไหนที่ไม่เคยเล่นในสมัยก่อนก็สามารถหามาเล่นได้ตอนนี้แล้วนะครับคราวนี้เรามาลองเกมจากเครื่อง Famicom กันบ้างกับเกม Gentleman สัดส่วนภาพเป็นแบบ8:7นะครับซึ่งก็ถือว่าเหมาะกับจอ1:1อยู่ดีนะครับภาพเนี่ยดูดีมากๆครับสีสันดีพิกเซลคมมาลองเกมจากเครื่อง Super Famicom กันบ้างนะครับสัดส่วนภาพก็เหมาะกับเครื่องนี้เหมือนกันนะแถบสีดำน้อยมากๆนี่ครับเกมโปรดผมเลย Lockman X ปุ่มบังคับเนี่ยใช้ได้เลยคราวนี้เรามาลองเกมจากเครื่อง PlayStation 1 กันบ้างกับ Resident Evil 2 นี่ครับใช้ปุ่ม R ด้านหลังเล็งแล้วก็กดยิงครับอุ๊ยโดนกัดเอ้าโดนอีก โดนกัดแบบรัวๆเลยนะครับก็เล่นได้สบายๆนะครับเกม Tekken 3 PS1 เนี่ยภาพเกมจะเป็นสัดส่วนแบบ4:3ก็ถือว่าโอเคนะครับเล่นบนจอนี้อาจจะมีแถบดำบนล่างนิดหน่อยแล้วเกมก็เล่นได้ลื่นๆอยู่แล้วนะครับเกม Lockman X4 เกมตะลุยด่านด้านข้างแบบนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วรัวปุ่มคราวนี้เรามาลองเกมจากเครื่อง Nintendo DS กันบ้างนี่ครับสามารถแสดง2จอในจอเดียวกันแบบนี้ได้เลยหรืออยากจะสลับมาเล่นจอเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับแค่กดปุ่ม R2 ที่ด้านหลังของเครื่องเกมนี้เนี่ยเล่นได้เพลินๆเลยนะครับผมว่าควรมีติดเครื่องไว้เลยมาลองเกม One Piece แบบ Fighting ดูบ้างนะครับเกมนี้จอที่2ไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมก็เลยเล่นจอเดียวแบบนี้แหละภาพสวยใช้ได้เลยนะครับเนี่ยมาลองเกมจากเครื่อง Dreamcast กันต่อนะครับก็เป็นเครื่องเกมที่ภาพสวยกว่าเครื่อง PlayStation 1 อีกสเต็ปหนึ่งนะครับเนี่ยครับเล่นได้ลื่นเลยนะครับกับเกม Soul Calibur เกม Dead or Alive ภาค 2 กราฟิกสวยงามครับรัวปุ่มครับรัวปุ่มก็เล่นใช้ได้เลยนะครับมาลองเกมยิงอาร์เคดแบบแนวตั้งนะครับแน่นอนว่าเหมาะกับจอของ RGB 20S มากๆนะครับเห็นกระสุนชัดเจนครับถ้าเอาเกมนี้ไปเล่นในจอแนวนอนเนี่ยภาพจะเหลือเล็กนิดเดียวเองนะแต่พอเอามาเล่นบนจอ1:1ของ RGB 20S ภาพที่ได้ถือว่าขนาดกำลังพอดีครับใครเป็นสายเกมยานยิงแนวตั้งเครื่องนี้ก็เป็นอีกเครื่องที่น่าสนใจครับคราวนี้เรามาดูเกมจากเครื่อง PSP กันบ้างภาพจากเครื่องของเกม PSP เนี่ยจะมีแถบสีดำทั้งบนและล่างที่ใหญ่มากนะครับมันก็เลยไม่ค่อยเหมาะกับเครื่อง RGB 20SX เท่าไหร่นะครับใครหวังว่าจะเล่นเกม PSP บนเครื่องนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคือมันก็พอเล่นได้นะครับแต่ว่าขนาดภาพเนี่ยจะเล็กไปหน่อยนะมาถึงตรงนี้ผมก็จะขอสรุปสิ่งที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบในเครื่อง Powkiddy RGB 20SX ตามนี้เลยครับ
สิ่งที่ผมชอบเรื่องแรกเลยก็คือจอภาพสีสันสวยงามดีครับแล้วยังเป็นจอสัดส่วน1:1ที่เหมาะกับเกมเรโทรด้วยเรื่องที่2ก็คือรูปทรงเครื่องที่เป็นแนวตั้งเนี่ยได้ฟีลลิ่งแบบเกมบอยคลาสสิกดีนะครับเรื่องที่3ก็คือการมีช่อง HDMI ต่อภาพออกทีวีได้และสิ่งที่ผมไม่ชอบเรื่องแรกเลยก็คือปุ่มทิศทางหรือปุ่ม D-pad เนี่ยมันไวไปหน่อยนะถ้าไม่ชินปุ่มเนี่ยมีโอกาสกดผิดได้เรื่องที่2ก็คือปุ่ม L ปุ่ม R ด้านหลังเครื่องเนี่ยผมว่ามันยื่นออกมาเยอะไปหน่อยเวลาพกพามันก็อาจจะเกะกะนิดนึงนะโดยรวมสำหรับเครื่อง Powkiddy RGB 20 SX เป็นเครื่องเกมที่ได้ความรู้สึกแบบเรโทรสุดๆไปเลยทั้งรูปทรงแนวตั้งแล้วก็หน้าจอสัดส่วน1:1ที่เหมาะกับเกม8บิต16บิตได้ภาพเต็มตาเต็มจอแบบนี้ถือว่าโดดเด่นมากๆครับและใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Gadget Door เป็นร้านตัวแทนจำหน่ายในไทยมีการรับประกันให้ถึง1ปีด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Channel B Bank ด้วยเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรดีๆจะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกแน่นอนครับ